เดี๋ยวทำอะไรน่ะจ้องกางเกงตัวเองสตาเป็นมันเลยมีคราบกาแฟหกใส่เหรอคะ เปล่าคือเมื่อเช้าตอนใส่ยีนส์ตัวเก่งตัวเนี้ยจู่ๆก็เกิดคำถามขึ้นมาเว้ยแกว่าไอ้หมุดทองแดงกลมๆเล็กๆที่ตอกอยู่ตามมุมกระเป๋ากางเกงยีนส์เนี่ยมันมีไว้ทำไมคือกระดุมตรงเปล้าก็เข้าใจนะเอาไว้ติดซิปก็เอาไว้รูดแต่ไอ้หมุดพวกเนี้ยมีเพื่ออะไรหรือแค่แฟชั่นให้ดูเท่ๆดิบๆคูลๆ โอ้ยนี่แหละสิ่งที่คนใส่ยีนส์กว่าครึ่งโลกไม่เคยรู้เลยค่ะคุณผู้ชมคะลองก้มดูมุมกระเป๋ากางเกงยีนส์ที่กำลังใส่อยู่ตอนนี้สิคะเห็นหมุดโลหะเล็กๆนั่นไหมคะรู้ป่าว่าไอจุดเล็กๆแค่นี้แหละคือนวัตกรรมระดับอัจฉริยะที่พลิกประวัติศาสตร์วงการเสื้อผ้าโลกไปตลอดกาลเลยนะคะ โหขนาดนั้นเลยเหรอ แค่หมุดเนี่ยนะ ใช่เลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน ไอหมุดจิ๋วๆนี่แหละ ที่ช่วยชีวิตเป้ากางเกง และกระเป๋าของกรรมกรเหมืองแร่ ไม่ให้แหกกระจุยกระจายเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Zero to Know นะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลัง หมุดทองแดงบนกางเกงยีนส์นวัตกรรมที่เกิดจากเสียงบ่นของเมียช่างตัดไม้ สู่สิทธิบัตรที่สร้างจักรวรรดิแฟชั่นระดับโลกค่ะ อ่ะมาไหนเล่ามาสิว่าไอ้หมุดแค่นี้มันไปกู้โลกยังไงครับ ต้องพาทุกคน Time Machine ย้อนกลับไปช่วงปี 1849 ถึง 1870 ก่อนเลยค่ะ ยุคนั้นมันคือยุคตื่นทอง หรือ Gold Rush ในอเมริกา คนแห่กันไปร่อนทองขุดเหมืองที่แคลิฟอร์เนียและเนวาดากันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ การเป็นคนงานเหมืองหรือช่างตัดไม้มันคืองานที่หนักหน่วงมากๆ ต้องแบกหิน แบกแร่ทองคำยัดเครื่องมือหนักๆลงในกระเป๋ากางเกงยีนส์ตลอดเวลาเลยค่ะ กางเกงมันก็เลยรับน้ำหนักไม่ไหวเหรอครับ ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหาโลกแตกของหนุ่มๆยุคนั้น คือกระเป๋ากางเกงขาดตะเข็บปริบ่อยมากค่ะ ขาดแบบเย็บแล้วเย็บอีก จนวันหนึ่งช่วงปี 1870 ภรรยาของคนตัดไม้คนหนึ่งทนไม่ไหว เดินเข้าไปในร้านช่างตัดเสื้อที่ชื่อว่าจาคอบเดวิสที่เมืองรีโนรัฐเนวาดาแล้วบ่นทำนองว่า คุณช่างคะ ช่วยตัดกางเกงที่มันทนถึกๆ ชาตินี้ไม่ปริไม่ขาดให้ผัวฉันสักตัวได้ไหมคะ อารมณ์แบบเมียรำคาญแล้วนะ ต้องมานั่งซ่อมกางเกงให้ตลอด แล้วจ้าขอบก็ทำไงอะครับ เปลี่ยนผ้าเหรอครับ ตอนแรกแกก็ใช้ผ้าฝ้ายได้ดิบแบบหนา หรือดักคอปทอนที่เอาไว้ทำเต็นท์หรือผ้าคลุมเกวียนนี่แหละมาตัดกางเกงค่ะ แต่มันก็ยังแก้ปัญหาตรงจุดกับแรง อย่างมุมกระเป๋าไม่ได้อยู่ดีจาคอบก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา หันไปเห็นหมุดทองแดง หรือ copper rivets ที่ปกติแกเอาไว้ใช้ตอกยุดสายรัดกับผ้าห่มม้านะคะ เดี๋ยวนะ เอาของทำอุปกรณ์ม้ามาตอกใส่กางเกงคนเนี่ยนะครับ ใช่เลยค่ะ คิดดูดิว่าล้ำแค่ไหน จาคอบเอาไอ้หมุดทองแดงเนี่ยแหละ มาตอกล็อกตรงจุดรับแรงเค้นหรือ stress points เลยนะคะ ก็คือตามมุมกระเป๋า โคนกระดุมสาบ แล้วก็ตรงเป้ากางเกง ผลปรากฏว่าโคตรทนเลยค่ะ กางเกงกลายเป็นยอดมนุษย์ ไม่ฉีกไม่ขาดอีกเลย เพราะหมุดโลหะมันช่วยกระจายแรงดึงออกจากเส้นได้ดีกว่ารอยเย็บธรรมดาหลายเท่าเลยค่ะ โห วิศวกรรมศาสตร์แบบบ้านๆแต่ได้ผลจริงๆ แล้วมันมาเป็นยีนส์แบรนด์ดังระดับโลกได้ยังไงอะจ้าขอบรวยเละเลยดีครับ ยังก่อนนะคะ กางเกงแกขายดีเทน้ำเทท่า จนแกทำคนเดียวไม่ทัน แล้วก็กลัวโดนก๊อปปี้ แกก็เลยอยากจดสิทธิบัตร แต่ปัญหามีอยู่นิดเดียวค่ะ คือแกไม่มีเงินค่าจดสิทธิบัตร$68ค่ะ อ้าว จบกัน นวัตกรรมระดับโลกสะดุดเพราะไม่มีทุนแค่68เหรียญ จาคอบก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายไปหาซัพพลายเออร์ขายผ้าของแกที่อยู่ซานฟรานซิสโก ชวนให้มาเป็นสปอนเซอร์ออกเงินให้หน่อย แล้วเดี๋ยวเอาชื่อใส่เป็นเจ้าของร่วมกันซัพพลายเออร์คนนั้นชื่อ Levi Strauss ค่ะ โอ้โห ลีวายส์ต้นกำเนิดตำนานมาแล้ว ใช่เลยค่ะ ลีวายเห็นว่าไอเดียนี้เจ๋งมาก เลย say yes ทั้งคู่จดสิทธิบัตรหมายเลข 139121 สำเร็จเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 1873 และนั่นถือเป็นวันเกิดอย่างเป็นทางการของกางเกงยีนสีน้ำเงินบนโลกใบนี้เลยนะคะ เฮ้ย สนุกดีครับ แต่แอบสงสัยนิดนึงครับ ทำไมต้องเป็นทองแดงคอปเปอร์ครับนี่ ทำไมไม่ใช้เหล็ก อลูมิเนียม หรือโลหะอื่นที่มันดูแข็งๆกว่านี้ อันนี้เป็นความช่างสังเกตที่เข้าขั้นวิศวกรรมวัสดุศาสตร์เลยนะคะ ในเอกสารเขาวิเคราะห์ไว้ค่ะว่า การที่จาคอบเลือกทองแดงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่มันคือจุดบรรจบของฟังก์ชันที่เพอร์เฟกต์มากๆ ข้อแรกเลยค่ะ
ทองแดงเป็นโลหะที่เหนียวและอ่อน พอที่เอาค้อนทุบย้ำด้วยมือเปล่าได้ง่ายในยุคที่ยังไม่มีเครื่องจักรไฟฟ้า อ๋อ คือถ้าเป็นเหล็กตีด้วยมือคงกล้ามขึ้น แถมอาจจะปริแตกได้เลยนะครับ ถูกเลยค่ะ แล้วความเจ๋งข้อ 2 คือมันมีคุณสมบัติ work hardening นะคะ หรือก็คือยิ่งโดนตีโดนทุบ โครงสร้างมันจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลย และข้อ 3 นี่สำคัญมากๆค่ะ ทองแดงไม่เป็นสนิมจ้า ต่อให้เจอเหงื่อเจอความชื้นในเหมือง มันก็แค่ทำปฏิกิริยาออกซิเดชันเปลี่ยนจากสีทองแดงสว่างๆเป็นคราบสีเขียวเข้ม หรือพาทินาที่กลายเป็นศิลปะและเสน่ห์ของกางเกงยีนส์เวลาเก่าไปอีกค่ะ ฟังดูไร้ติสุดแล้ว ตั้งแต่ปี 1873 จนถึงตอนนี้ ตำแหน่งหมุดมันอยู่ตรงเดิมตลอดเลยเปล่าครับ นี่แหละคือความฮาค่ะ มันมีการเปลี่ยนตำแหน่งหมุดนะ เพราะมีเสียงบ่นจากผู้ใช้งานจริง โดยเฉพาะคาวบอยค่ะ คาวบอยบ่นอะไรครับ หมุดมันไปขูดอันม้าเหรอครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกเรื่องที่พีคกว่า คือสมัยก่อนมันมีหมุดตอกอยู่ตรงฐานของเป้ากางเกงยีนส์ด้วยนะคะ ทีนี้วิถีคาวบอยแกชอบไปนั่งยองๆผิงไฟหน้ากองไฟตอนกลางคืนใช่ปะ เดี๋ยวนะ ทองแดงมันนำความร้อนได้ดีมากไม่ใช่เหรอครับ ใช่จ้า ความร้อนจากกองไฟมันถ่ายเทเข้าหมุดทองแดงตรงเป้าเต็มๆเลยค่ะ ผลปรากฏว่าเป้าสุกสิคะคาวบอย มีบันทึกไว้เลยนะคะ ว่าคาวบอยบ่นว่าเป้ากางเกงมันร้อนจนไข่แทบพองเลย สุดท้ายช่วง 1930S ทางแบรนด์ก็เลยต้องยอมเอาหมุดตรงเป้าออกไปตลอดการเพื่อความปลอดภัยของน้องชายคาวบอยค่ะ โอ้ย เข้าใจเลยว่าทำไมต้องเอาออก นี่ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบค่ะ ช่วง 1937 ก็มีปัญหาเรื่องหมุดที่กระเป๋าหลังไปขรูดอานม้า ขรูดเก้าอี้ไม้ในโรงเรียนเป็นรอยด้วยค่ะ ทางแบรนด์ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำ hidden rivets คือเย็บซ่อนหมุดไว้ใต้ผ้าซะเลย จนกระทั่งปี 1966 หมุดกระเป๋าหลังก็โดนถอดออกถาวร แล้วเปลี่ยนไปใช้การเย็บแบบบาร์แท็กหรือการเย็บซิกแซกทีๆทับไปมาแทนค่ะ ซึ่งทนพอกันนะคะ แต่ไม่ขรูดอะไรเลย สรุปก็คือจากปัญหาเมียรำคาญที่ต้องซ่อมกางเกงให้ผัว กลายมาเป็นนวัตกรรมหมุดทองแดงที่ช่วยชีวิตชาวเหมือง สร้างแบรนด์ยีนส์ระดับโลก และต้องมาคอยปรับเปลี่ยนตำแหน่งเพราะทำคาวบอยเป้าพองกับเก้าอี้พัง สรุปได้เห็นภาพมากเลยค่ะ ทุกวันนี้แม้ว่าเทคโนโลยีการเย็บผ้าจะก้าวหน้าไปไกล จนเราอาจจะไม่ต้องการหมุดโลหะในแง่ของโครงสร้างความแข็งแรงแบบเมื่อก่อนแล้ว แต่กางเกงยีนส์90%บนโลกก็ยังคงมีหมุดทองแดงติดอยู่นะคะ เพราะมันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ มันกลายเป็น heritage หรือมรดกทางวัฒนธรรมของแฟชั่นไปแล้วนะคะ ถ้ากางเกงยีนส์ขาดหมุดทองแดงตรงมุมกระเป๋าไป มันก็จะดูเป็นแค่กางเกงผ้าฝ้ายธรรมดา ไม่ใช่ยีนส์อย่างที่เราคุ้นเคยกันค่ะ นี่แหละนะที่เขาบอกว่าบางครั้งวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ก็มาในรูปแบบของจุดเล็กๆ แค่นิดเดียวเองค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ ถ้าเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป